สวัสดีครับ FC ทุกท่านตอนนี้ฝนตกจำปาดงนะครับความเงียบเหงามาเยือนเราอีกแล้วนะครับหลังจากที่ฝนตกความเงียบเหงามาเลยนะครับนี่ครับฝนตกนะครับฝนตกโอ้โหเงียบเหงาวังเวงวังเวงนะครับแล้วก็ยังความเงียบเหงาแบบมาครอบงำแล้วนะครับนี่เงียบมากเนื่องจากเมื่อเช้าก็มีวันเขาเรียกว่าต่างคนต่างไปเที่ยวนะครับความเงียบเหงามันก็อย่างนี้แหละนะครับบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยนะครับเงียบเหงาเลยนะครับไม่ได้ออกไปไหนนะครับก็อยู่กันแต่ที่โคกหนองนาว่าตกเสร็จก็หยุดแล้วนะครับตกเสร็จก็เริ่มหยุดโบยลงไม่รู้ว่าจะมีก๊อก2ลงมาอีกไหมนะครับอย่างเข้าเดือน6ฝนก็ตกพรำแต่ไม่มีกบร้องนะฮะมีแต่คนร้องครับความเงียบเหงาดูบรรยากาศสดๆนะครับไม่มีอะไรคืบหน้านอกจากน้ำฝนและเม็ดฝนที่ไหลอยู่อย่างนี้นะครับคงไม่ใช่มวลน้ำมหาศาลอีกนะครับนะแค่น้ำฝนไหลหลากตกไม่แรงครับตกไม่แรงตกแป๊บเดียวก็หยุดเพราะว่าด้านนู้นแดดก็เริ่มเปิดแล้วนะครับแดดเริ่มเปิดแล้วก็ไม่น่าจะตกแรงนะครับไม่น่าจะตกแรงเดี๋ยวก็หยุดแล้วนะครับวันนี้ก็ใกล้เวลาจะเข้าช่วงบ่ายของอีก1 วันนะครับที่เรา YouTube แต่ละช่องเนาะก็อยู่กันอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่นะครับนี่นั่งกันอยู่อย่างนี้แหละครับฝนหยุดแล้วแอดไกฝนหยุดก็จบครับฝนหยุดชีวิตเราก็ดับเพราะไม่มีอะไรให้ถ่ายนะครับไม่มีอะไรให้ถ่ายจะสร้างคอนเทนต์ก็ไม่ไหวเดี๋ยวโดนทัวร์ลงนะครับให้ FC ดูชีวิตจริงของ YouTube นะครับเนี่ยผู้หญิงนะครับนั่งกันอยู่อย่างนี้เลยฝนตกนี่แหละครับนั่งอยู่กลางฝนแอดใจเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเป็นกระเทยแอดใจไปถ่ายคลิปกลางสายฝน FC ดูโอ้โหเอาภาพบรรยากาศต้องทำให้เพื่อนๆเขาได้มีคอนเทนต์ครับนี่ครับใจดูนะดูกล้วยสองฝั่งเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยครับอ้างเลยทีเดียวเวลาหิวก็เนี่ยแอดเหรอหมดไปเครือหนึ่งแล้วใช่ไหมหมดไปเครือหนึ่งแล้วนะฮะเหลือไว้ทำไมยังเหลือไว้1 ลูกฮะนี่แหละครับยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ยชีวิตนะของยูทูบเบอร์ไม่เมื่อวานนี้มุกดาหารไม่ตกเห็นแอดชัยนั่งไลฟ์สดปลาเมื่อวานไม่ตกแต่วันแต่ที่นี่ฝนตกเลยใช่ไหมแบบถล่มเลยจ้าหรอเมื่อวานเนี้ยเราดูไลฟ์สดที่มุกดาหารแดดเปรี้ยงแต่พวกเราเจอพายุฝนถล่มเลยทีเดียวครับนี่แหละครับนู่นมาแล้วฟ้ามืดอีกแล้วน้ำมหาศาลอีกแล้วน้ำไหลหลากก็บอกว่ามวลน้ำฟ้าเปิดจงกงก็บอกว่าฟ้ามืดโอ้ฟ้ามืดมหาศาลมากเลยเอาอีกแล้วค่อยย้ายมุมก่อนเดี๋ยวจะย้ายไปไหนค่อยย้ายมุมอีกแล้วเดี๋ยวทัวร์ลงค่อยอีกก็ไม่อยากให้ทัวร์ลงตอนนี้ค่อยเหนื่อยตอบ FC ก็ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะ FC ตกเมื่อกี้ก็ตกไม่แรงนะตกพอปอแปะนะครับตกพอปอแปะแล้วก็พอได้ชุ่มชื่นพอได้ไม่ร้อนตอนนี้ก็หยุดตกไปแล้วแล้วนะตอนนี้ลานองค์ปู่ปริจิตรนะครับก็รอเวลาอยู่นะครับนะรอเวลาที่จะดำเนินการรอบต่อไป
นะครับรอเวลาดำเนินการรอบต่อไปอยู่ เดี๋ยวก็ติดตามดูนะครับว่าการดำเนินการองค์ปู่จะยังไงต่อนะครับจะเอายึดประคองยังไงอย่างที่ทุกคนทราบอะนะครับอย่างที่ทุกคนทราบไปแหละนะครับว่าทำฐานทำอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอครับรอยึดแท่นยึดสายกันกองหินนี่ก็รอป้าก่อนนะครับรอให้ป้ามาดูก่อนว่าจะทำยังไงกับกองหินนะครับเพราะว่ากองหินนี่ยังก็รอดูตำแหน่งนะครับรอดูที่จะจัดยังไงเป็นถนนจะจัดเป็นถนนหรือจะจัดเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวรอป้าเพราะว่าเมื่อกี้ก็ติดงานที่ศาลก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรมีแต่วาดโครงคร่าวๆออกมานะครับก็วาดโครงคร่าวๆอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละวาดอย่างนี้ทำเป็นจุดทำเป็นอะไรออกมาไว้ก่อนนะครับหินนี้ก็จะใช้เป็นลานประดับต่างๆนะส่วนองค์ปู่ก็รอนะครับอย่างที่บอกอะรอเวลานะครับรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนนะถ้าทุกอย่างพร้อมก็จะดำเนินการส่วนที่2ก่อนปีใหม่ถามว่าก่อนปีใหม่เสร็จไหมก่อนปีใหม่ไม่เสร็จนะฮะก่อนปีใหม่ไม่เสร็จแต่ว่าแต่นะฮะฟังคำว่าแต่ก่อนปีใหม่ไม่เสร็จแต่ภายในสิ้นปีนี้ติดตั้งเสร็จครับนะติดตั้งยกขึ้นแล้วก็ปรับพื้นที่กันนะครับยึดเทปูนหล่อครับก็น่าจะเสร็จก่อนสิ้นปีนะครับตอนนี้ก็รออยู่นะครับรอทีมรออะไรมาพร้อมเพียงกันแล้วเราก็ค่อยทำนะครับรถเก๋งมา1คันนะครับเป็นรถ FC หรือเปล่านะครับก็ยังไม่รู้นะครับเนาะนะครับวิ่งเข้ามาอยู่มื้อเช้าก็มีนางรำมานะครับเป็นนางรำห้วยน้ำเที่ยงแล้วก็แล้วก็เป็นนางรำของยูทูบเบอร์นี่ตรงนี้ก็เป็นบ้านพี่เหน่งที่ทำแล้วบ้านพี่เหน่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักนะครับทำเป็นห้องพักแล้วก็ห้องแต่งตัวของนางรำนะครับตรงนี้เป็นกระท่อมเล็กๆนะครับที่เอาไว้บริการน้ำดื่มหรืออะไรเงี้ยก็ได้ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับส่วนสีแดงๆที่อยู่ตรงที่ผมกำลังทำเนี่ยตรงนี้ที่ผมถ่ายให้ดูตรงนี้นะไม่ใช่ทำที่ผมถ่ายให้ดูตรงนี้ก็คือเป็นห้องน้ำหญิงนะครับเป็นห้องน้ำหญิงที่กำลังทำครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับขออนุญาตถ่ายนะครับครับโอ้ลูกไปเลี้ยงวันแม่ โอ้เฮยเลี้ยงมันแม่โอ้ยนะเป็นความสุขเนาะครับผมท่านได้ไปหาแม่อยู่เฒ่าแล้วได้ลูกครับโอ้ดีครับเนาะเบิ่งอยู่ตลอดเด้อลูกครับขอบคุณหลายๆครับจากกันดีนะแฟนครับ ครับมาไม่ค่อยได้เห็นโตมาก็พอได้เห็นโตผมเคยมาเยอะตอน บ่ครับมาถ่ายมาขี่จักรยานมาน่ะโอ้จักรยานน่ะครับเห็นอยู่ตอนนั้นน่ะนั่นแหละอันนี้พี่สาว ครับติดตามตลอดโอ้ FC แฟนคลับมาเลยครับโจครับนะครับก็ยังไม่มาครับยังอยู่กับลุงอยู่กกอกเคลียร์งานอะไรเสร็จแล้วก็มาครับนะครับก็ FC แม่นะครับก็มาพักผ่อนแม่อุไรแบบอ๋อครับแม่อุไรยอดแสงคำถ่ายแล้วร่มครับนี่ครับติดตามตลอดวันนี้โอ้วิวานอนนะครับวันนี้มาก็ไม่ได้เจอลุงนะครับวันนี้มาก็ไม่เจอลุงนะครับพอดีลุงยังไม่ลุงน่าจะเดินมาช่วงบ่ายๆครับลูกไปกินข้าวก็เลยแวะลูกไปกินข้าวไอ้ทำตะกร้าครับโอ้ตะกร้าครับน้องปอนมาก็มากราบสักการะบูชาขอพรนะครับเป็น FC ทุกช่องจริงๆคุณแม่บอกดูทุกวันครับกำลังทยอยมานอนนาอยู่เป็นเพื่อนอยู่ด้วยแต่ละมื้อนอนนาอยู่เป็นเพื่อนอยู่สันดอกก็มากราบสักการะบูชาส่วนพี่ผู้ชายก็ถ้าใครเคยเห็นในคลิปผมก็คือพี่เขาจะขับรถจักรยานออกกำลังกายช่วงเช้านะที่ขับจักรยานเขาขับจักรยานออกกำลังกายนะคุณแม่เขาอยู่ที่วานอน
นะครับคุณแม่นี่อยู่วานอนนะครับ อยู่วานอนแล้วก็ก็ติดตามดูทุกช่องนะครับ ติดตามดูทุกช่องให้กำลังใจทุกๆช่องนะครับ แล้วก็พี่ผู้ชายก็จะขับจักรยานออกกำลังกายตั้งแต่วานอนก็ขับมาจนถึงตรงองค์ปู่เลยนะครับ ช่วงเช้า10กว่าโลนะครับนะแข็งแรงมาก ไอ้ไส้ติดตามจะอยู่ก็บอกแล้วอันนี้ เอฟในมานอนมาได้เมียหลงมีเมียโกบอี จ้าเมียกูนี่ ต้องอยู่กับเมีย ๆนี่ครับทุกท่านเลยอืม นี่ครับแล้วเลยแวะบ้านเป็นอย่างบ้านแม่ก็เลยแวะมาเบิ่งฮู้อยู่ว่าลุงคนยังบ่มาอยู่เพราะว่าบ้านก็อยู่ศาลอยู่ก็ติดตามอยู่ตลอด โอเคนะ FC ก็ประมาณนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ